สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามบิ๊กวิงและมิสเตอร์สเกลทุกท่านนะครับไม่เจอกันนานนะครับช่วงนี้ก็พอดีผมมีภารกิจหลายอย่างนะครับพามาดูดีกว่านะครับชุดไฟที่ติดตั้งกับ TRX4 นะครับตัวนี้เป็นชุดไฟแท้ๆนะครับชุดไฟที่ผมพูดถึงนะครับเป็นหลอดไฟหน้าไฟท้ายนะครับของ Traxxas Bronco TRX4 ฟังก์ชันที่มีก็จะมีไฟหน้านะครับไฟ Daytime ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟผ่าหมากหรือว่าไฟขอทางนั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีทั้งกล่องควบคุมนะครับแล้วก็ตัวไฟ LED ที่เป็นไฟตรงรุ่นนะครับอันนี้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองเปิดระบบให้ดูนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนมันสมราคาหรือเปล่านะครับกับราคา 4,000 กว่าบาทด้านในก็จะมีตัวสปริตสัญญาณนะครับส่วนที่ตัวรถนะครับจะมีกล่องคอนโทรลการเชื่อมต่อนะครับผ่านเป็นซ็อกเก็ตพินไม่ต้องเสียบแบบสายเซอร์โวนะครับทีละเส้นเป็นซ็อกเก็ตพินเดียวเลยนะครับนี่เมื่อผมเสียบไฟแล้วนะครับผมเห็นไฟฮัสซาร์ดนะครับติดเป็นไฟ LED ตรงรุ่นนะครับเป็นลักษณะของโคมบิวอินเลยนะครับไฟท้ายล่ะเป็นไงบ้างนี่อันนี้เป็นไฟเบรกนะครับปล่อยเบรกนี่ดับเดี๋ยวเทสไฟเบรกนะครับหลังจากที่เราเปิดไฟหลีไปแล้วนะครับเบรกนี่ไฟท้ายก็จะสว่างขึ้นนะครับปล่อยเบรกนะครับก็จะกลับมาเป็นไฟหลีปกตินะครับถ้าเป็นไฟถอยพอเราหยุดถอยนะครับไฟถอยยังติดอยู่นะนอกจากเชื่อว่าเราจะเข้าเกียร์เดินหน้านะครับถือว่าระบบทำงานได้สมจริงนะครับดูไม่น่าหงุดหงิดนะผมรู้สึกว่ามันก็ทำงานได้เสถียรดีนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ด้วยการกดปุ่มนะครับตัวนี้เป็นไฟ Daylight นะครับกดอีกหนึ่งปุ่มนะครับจะเป็นไฟต่ำนะครับเป็นไฟส่องสว่างที่ใช้กันทั่วไปนะครับส่วนอีกหนึ่งปุ่มนะครับกดแล้วจะเป็นไฟสูงนะครับโอ้โหสวยงามนะครับคือมันเป็นแบบหลอดที่ไม่ใช่หลอด LED ธรรมดานะครับมันเป็นหลอดที่ตรงรุ่นกับโคมไฟที่ติดรถมาเลยนะครับดูลักษณะการทำงานของ Daylight นะครับเมื่อเราเลี้ยวนะครับ Daylight ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวเลยนะครับถือว่าการใช้งานเขายอดเยี่ยมใช้ได้นะครับสมราคานะครับไม่ใช่ว่า 4,000 กว่ามีแต่หลอดไฟหน้า2ดวงไฟหลัง2ดวงไม่ใช่นะครับมันเป็นกล่องคอนโทรลอย่างดีนะครับแล้วก็สายไฟที่ให้มาก็เป็นสายถักอย่างดีนะครับ Ford Bronco คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับรอส่งงานนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ